สวัสดีครับวันนี้เรามาทานมื้อเช้าด้วยกันนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่ร้านข้าวต้มนะครับร้านข้าวต้มกุยนะครับก็จะมีตีนไก่นะครับมีเนื้อปลานะครับข้าวต้มนะครับก็จะมีทานคู่กับกุนเชียงปลาทอดผักดองนะครับยำผักดองก็จะมีทอดมันนะครับมีหลายอย่างเลยน่าทานทั้งนั้นเลยนี่ครับเราเอาปรุงรสเลยใส่พริกใส่น้ำตาลใส่น้ำส้มสายชูนะครับก็จะมีน้ำปลานะครับเจ้านี้เป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับอยู่ที่หัวหินนะครับอยู่แถวทางไปร้านชาวเลนะครับนี่นะครับเราเติมตามใจชอบเลยนะครับนี่ชอบกินว่าใส่ว่าน้ำใส่ชูน้ำส้มใส่ชูเลยนะครับอร่อยมากครับข้าวต้มตอนเช้าข้าวต้มตีนไก่นี่ครับหลังทานข้าวต้มเสร็จแล้วเราก็ขี่รถชมวิวตอนเช้านะครับบรรยากาศยามเช้าแบบว่ากำลังดีนะครับดูครับวิวสวยมากวิวที่หัวหินนะครับมาเที่ยวนะครับ